Nang hina at nawala ng malay ang undefeated TIE Fighter dahil sa sinalong suntok mula sa ating kababayan na si Dexter Alimento. Pero bago yan, kung ngayon ka palang po napadpad sa aking channel, huwag mo namang kalimutang mag-like at subscribe. Well, sa labang ito nga po ay nakataya ang WBC Youth World Minimum Title 2016. Lumipad sa Thailand ang ating kababayan para sa pangarap. Kahit medyo risky dahil pwedeng sa Thailand madungisan ang malinis na kartada. 9 na panalo, walang talo at ang 6 dito ay tinapos via knockout upang harapin din ang wala pang talo na TIE Fighter na sinatapong Chaidon alias Chanachay CP Freshmart na may kartadang 5 panalo, walang talo at ang 2 dito ay natapos via knockout. Pinakita agad ni Dexter Alimento ang kanyang galing bilang boksingerong Pilipino. Inatake at binomba agad ang TIE Fighter. Naging maganda nga po ang palitan ng suntok ng dalawa. นี่คือศึกยอดมวยโลก WBC นี่เป็นแชมป์เยาวชนของสภามวยโลก WBC นะครับโอ้โหไม่ได้นะอย่างคู่จริงๆโอ้โห ต้องบล็อกให้ดีครับต้องต่อ เอาลุ้นยก2นะครับวันนี้ท่านไก่ย่าง5 ดาวนุ่มสดเมย์ แรกแล้วนะครับ เอานะครับดูคุณสายชนชัยเอาบนเวทีเลย รีบร้อนไปหรือเปล่าครับชนะชัยรีบครับต้องค่อยๆเนี่ยครับเข้าไปโดนจากมวยซ้ายในยก 1ครับอาริเมโตตอนนี้มาเป็นมวยขวาโอ้โหเปิดหน้าแรก วันนี้ที่เชียงรายนะครับไปที่เชียงรายเลยทีเดียวนี่ เอาละครับวัดกันแล้วครับ เป็นกิจจัดมวยแบบนี้ให้ชมแล้วครับโอ้โหระดับแชมป์โลก เขาต่อยบนเราต่อยล่างครับ ได้นะครับ เรานวดล่างขึ้นบนบ้างแล้วครับโอ้โห ฝากชื่อของชนะใจเป็นแฟนเลยครับชกแบบนี้นี่ก็ไม่ธรรมดานะครับในอดีตนะครับ มาเป็นมวยซ้ายอีกแล้วครับ ยก3เอ้าวันนี้นะครับจีเจิ้งกูเซินโดยคุณสายชนชัยพัสกุล ใครน็อกใครครับ หลอดไฟ LED นะครับดรนัทวีสุรพันธ์แล้ว นาทีแรกลำตัวอย่างอื่นไอ้แป้งเราหรือเปล่าครับหล่นไม่หล่นครับ เอาแล้วครับ หล่น เอาแล้ว ไม่ ครับโอ้โห ลำตัวลำตัว แม่ก็ ลำตัวแล้ว เอา บน ล่าง แลกกันครับ ล่างก่อนชนะชัยพวกเราเหนียว เหนียวหนืดจริงๆครับ Habang nakapokus nga po sa mukha ang ating kababayan, tinitira naman ng TIE Fighter ang bodega ni Dexter. Walang tigil ang palitan ng suntok ng dalawa at parehas ayaw madungisan ng malinis na record. เน้นทุกหมัดครับแต่ต้องระวังเขาสวน นพรัตน์สิเจริ เขา ญ บวก ขยันออกหมัดด้วย จัดว่าเหนียวเลยครับโดนขนาดนี้ยังยืนซดกับเราได้ของเรายก 4 โอ้โหหมดยกนี่มาชมต่อยก5นะครับวันนี้ทางสมศิริเจ้าคุณเจ้าด้วย แล้วก็แอนตาซินด้วยเลยทีเดียวมาลุ้นไปที่ยก5วันนี้ชมอยู่หน้าจอ7 สีด้วยโอ้ชนะชัยชกแบบนี้ครับแหมสมควรครับสมควรได้รับรางวัลอัดฉีดเหลือเกินชนะชัย แหมนี่ตั้งใจมากนะครับ นี่11ของเขา19นะครับ เขาเริ่มนะครับ เขาเริ่ม อย่า นะครับ อย่าลอยหน้าไม่ได้นะชนะชัย ครับต้องบล็อกให้อยู่อัปคัดดีครับอัปคัดดีครับซึมแล้วโอ้โห เลยทีเดียวนะครับวันนี้คุณทรงวิศักดิ์ดาพงศักดิ์วันนี้คนดูต้องยอมรับนะครับทุกตารางนิ้วแน่นไปหมดนะครับที่จังหวัดเชียงรายวันนี้นอกเหนือจากโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโชว์รูม21 แห่งคุณวิเชียนนะครับดรพงษ์เศรษฐ์ไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญพกพันธ์อาหารจำกัด เขาเริ่มจะบวกแล้วนะครับกุมภาพันธ์นะครับ โอ้โหลุ้นกันเต็มเลย แรงมากครับแข็งแกร่งจริงๆครับ รายนี้มองดูแล้วบางทีบางครั้งทำยกเดียว6ด้วย นี่เป็นฟิลิปปินส์อันตราย 100% นะครับ วันนี้ทางไก่ย่าง5 ดาวนมสดเมจิแล้วก็โสมคนเจ้าคุณเจ้าตรัส นวดไปครับนวดไปอัปคัดสลับไปด้วย โอ้โหคู่นี้ อาริเมโต ไม่มีเวลาที่จะไม่มีเวลาที่จะเต้นแล้ว 1998จำกัด ลุยเลยชนะชัยเอ้าแรงเชียร์เฮ้แล้วโอ้โหเบนิโต้นะครับ เราใช้พลังไปเยอะแล้วต้องระวังนะครับ ยกนี้เป็นยก7เอลิเบนโต้นะครับชาวฟิลิปปินส์แล้วก็ชนตลอดเลยทีเดียวยกนี้ยก7โอ้โหแบบไม่กดดันมากแล้วครับตอนนี้นักชกฟิลิปปินส์ ลดเป้าหน้าท้องให้เล็กทำให้เราต่อ ทั้งนะครับเขาก้าว ไปนะครับเขาเริ่มเป็นมวยซ้ายแล้วเริ่มจะออกมาซ้ายก็ต้องระวังนะครับซ้ายเขาเริ่มทำงานแล้ว มวยที่ต่อยยากมาก ซ้ายเขาเริ่มทำงานแล้ว Ngunit pagkatapos nga po ng round 8, dito na nga po nakaramdam ng kakaiba ang TIE Fighter. Uti-uti na itong bumabagsak at nawawala ng malay. Hindi na din mapakali ang mga corner nito dahil sa pag-aalala sa kanilang alaga. Tuluyan ang nag-collapse si Chanachay. Ligtas naman po ang TIE Fighter ngunit hindi na ito muling lumaban pa sa ibabaw ng lona. 돌아 나와야죠. 왼쪽 돌아 나와야죠. 왼쪽 카운터 제대로 허용했습니다.
세르모나의 레프트 카운터가 들어갔고 쉽게 위험해 보입니다. 다시 레프트로 허용했고 안 되겠습니다. 몰리는 김태민. 안 되겠습니다. 자, 여기에서 경기를 종료시키고 있습니다. Former Korean featherweight champion. Former Korean super lightweight champion. Ganyan katigas sa South Korea ang haharapin ng ating kababayan. Merong 15 wins, 10 knockouts. Ito ang record ng Koreano ng dayuwi ng ating kababayan na si Ryan the Crusher Dalmatian Sermona, tubong Negros Occidental. Naggasik ng lagim sa Korea ang ating pambato ng sagpangin ito, ang guwapings na kalaban na may backup na mga naggagandahang dilag. Nung una ay papicture-picture lang ang mga chicks ng Koreano matapos ngang pabagsakin si Taekmin Kim. Napakagat na lang sa labi ang dilag. Sa umpisa nga po ng laban, maagang tinatamaan ng ating kababayan, ngunit sa mga huling segundo, hindi naman ito nagpauli. Binomba ang panga ng kalaban. 를 앞두고 모든 관중들이 채 입장을 하기도 전에 김태민 선수가 링에 올라와서 먼저 링의 바닥과 함께 경기장의 전반적인 분위기를 먼저 점검을 해보더라고요. 오늘 경기에 출전하는 모든 선수들 중에서 가장 일찍 경기장에 왔습니다. 그만큼 링으로 돌아가고 싶은 마음이 느껴지더라고요. 인도의 세월을 가지고 왔기 때문에 김태민 선수의 오늘 이 경기는 선수의 복싱 여정 또한 그렇습니다. 데뷔할 때 이제 제32대 전국 신인왕전에서 데뷔를 했는데 준결승에서 떨어졌어요. 그리고 두 번째 다시 신인왕전 거예요. 그러나 이제 인대가 끊어졌었기 때문에 심한 통증을 느끼게 된다면 그때는 경기를 더 이상 할 수가 없게 됩니다. 의사의 진단을 받고 싶은 경기를 연구하고 있는데 한번 더 지켜봐야 될 것 같고요. 지금 저 세르모나 선수의 리프트를 조심해야 됩니다. 계속해서 안면쪽으로 허용했던 김태민이었습니다. 레프트 정타가 됐던 세르모나. 2013년 12월에 저변합니다. 김태민 빠져나와야죠. 자, 좀 거리를 더 둬야 돼요. 왼쪽 더블 위험합니다. 김태민 충격을 받았어요. 아주 잠시한 선택했던 김태민 선수인데요. 팔알고 올려야죠. 그러니까요. 안정감을 찾는 모습의 김태민. 플러스 더블. 라이트 바디 좋습니다. 계속된 공세로 위기를 구성하는 김태민 선수입니다. 저 리프트 조심해야 돼요. 지금 황현철의 말씀대로 세르모나 선수의 렉킥이 굉장히 날카롭게 느껴지거든요. 네, 저 펀치로 호주에서도 WBC 슈퍼페더급 인터내셔널 타이틀을 이런 주문을 하고 있는데요. 네, 폰에 몰리면 안 돼요. 세르모나 선수가 사우스포 왼손잡이임에도 불구하고 계속 앞으로 돌진을 하고 있고요. 김태민 선수 역시 물러서지 않기 때문에 계속 파이팅이 펼쳐질 겁니다. 라이트 더블. 세컨 쪽에서는 가드로 좀 올려라. 소리 나오고 있습니다. 김태민. 코너에 몰려서 가만히 있으면 안 됩니다. 좌우로 돌아 나와야죠. 왼쪽 카운터 제대로 허용했습니다. 세르모나의 레프트 카운터가 들어갔고 쉽게 일어나지 못했던 김태민. 어렵겠어요. 지금도 계속 시야가 흔들리는 모양인데요. 한 번 더 기회를 주는데 위험해 보입니다. 다시 레프트로 허용했고 안 되겠습니다. 몰리는 김태민. 안 되겠습니다. 자, 여기에서 경기를 종료시키고 있습니다. Matapos mapabagsak ang kalaban, hindi na binigyan pa ng pagkakataon ng ating pambato ang kalaban sa bansag na The Crusher Dalmatian. Parang asong naulol, nawala sa sarili ang ating pambato ng paulanan nito ng sunod-sunod na atake ang Koreano at parang ayaw pang paawat. Napatalo na lang sa tuwa nang matauhan na siya na ang panalo at tapos na ang laban.